นี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมเนื้อมนุษย์ถึงไม่เหมาะสำหรับการบริโภคครับข้อแรกครับเชื้ออีโคไลเนาะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มักพบในลำไส้ของมนุษย์และสัตว์นะครับมันสามารถทำให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินอาหารและทำให้ท้องร่วงได้2เซโมเนลลาครับเชื้อแบคทีเรียที่มักพบในอาหารที่ไม่สะอาดเช่นไข่และเนื้อสัตว์มันสามารถทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงแล้วก็ท้องร่วงแล้วก็เป็นไข้ได้ครับลิสเตอเรียครับเชื้อแบคทีเรียที่สามารถพบในอาหารที่ปนเปื้อน มันก็ทำให้เกิดโรคในคนที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอด้วย เช่นผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนะครับ อีกอันหนึ่งชื่ออ่านยากมากเลยครับ Staphylococcus aureus ครับ เชื้อแบคทีเรียที่มักพบในบนผิวหนังของมนุษย์เนาะและอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในร่างกายถ้าสัมผัสกับแผลเปิดเนาะ อีกข้อหนึ่งครับ Clostridium perfringens ครับเชื้อแบคทีเรียที่สามารถทำให้เกิดการติดเชื้ออาหารแล้วก็อาการท้องร่วงอะไรแบบเนี้ยการมีกินเนื้อมนุษย์เนี่ยมีความเสี่ยงการติดเชื้อเหล่านี้ครับซึ่งทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงแล้วก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ต่อมาครับความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อครับเนื้อมนุษย์อาจมีเชื้อโรคที่เป็นอันตรายเช่นไวรัสแบคทีเรียแล้วก็ปรสิตที่สามารถแพร่จากคนสู่คนได้ครับโรคที่พบได้เช่นโรควัวบ้าในมนุษย์ครับซึ่งเกิดจากการกินสมองหรือระบบประสาทของมนุษย์ที่ติดเชื้อไพออนครับคือโปรตีนที่ผิดปกติและสามารถทำให้โปรตีนชนิดเดียวกันในร่างกายเปลี่ยนรูปร่างผิดปกติไปด้วยลักษณะสำคัญของไพออนครับไม่ใช่ไวรัสไม่ใช่แบคทีเรียแต่เป็นโปรตีนล้วนๆครับ ไม่มีสารพันธุกรรม DNA หรือ RNA เหมือนเชื้อโรคทั่วไป สามารถทำให้เกิดโรคทางสมองที่ร้ายแรงและไม่มีทางรักษาได้ครับ ทนทานต่ออุณหภูมิสูงและฆ่าเชื้อหลายชนิด ก็คือทนต่อความร้อนแล้วก็สารฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะอะไรแบบนี้ครับ เนื่องจากไพออนเนี่ยไม่มีวิธีทำลายที่ง่ายเหมือนไวรัสหรือแบคทีเรียครับการติดเชื้อจากเนื้อมนุษย์นะครับเนื้ออื่นๆด้วยที่มีไพออนจึงเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงครับ2สารพิษและโลหะหนักในร่างกายมนุษย์สะสมสารเคมีและโลหะหนักเช่นปลอดตะกั่วแคสเมียร์ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายครับสัตว์กินเนื้อเช่นลิงเสือสิงโตหรืออะไรแบบนี้ก็ ขออภัยครับสัตว์กินเนื้อเช่นเสือสิงโตลิงมาไงก็ไม่รู้จะมีระดับสารพิษที่สูงกว่าเพราะพวกมันกินเนื้อสัตว์อื่นเช่นเดียวกับมนุษย์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารครับ3คุณค่าทางโภชนาการต่ำเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์อื่นเนื้อมนุษย์มีโปรตีนแต่ไขมันโครงสร้างที่ไม่เหมาะสำหรับการบริโภคในระยะยาวครับค่า BMR ของมนุษย์ทำให้เนื้อของเรามีโปรตีนต่ำกว่าเนื้อวัวหมูไก่ 4ปัญหาทางจริยธรรมแล้วก็กฎหมายครับการกินเนื้อมนุษย์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมทั่วโลกผิดกฎหมายในหลายประเทศและมีบทรุนแรงเช่นคดีฆาตกรรมนะครับแล้วก็การละเมิดศีลธรรม5ผลกระทบทางจิตวิทยาครับการกินเนื้อมนุษย์เนี่ยอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตทำให้เกิดภาวะจิตเภททางสังคมครับมีหลักฐานว่าในอดีตชนเผ่าที่กินเนื้อมนุษย์มักมีปัญหาทางจิตใจแล้วก็สังคมครับ เนื้อมนุษย์ไม่เหมาะสำหรับการบริโภคและมีความเสี่ยงร้ายแรงครับสะสมสารพิษคุณค่าทางโภชนาการต่ำผิดกฎหมายขัดศีลธรรมการบริโภคอาจทำให้เกิดการเสียเขาเรียกเสียสภาพจิตใจในระยะยาวได้ครับทีนี้มาดูประวัติการกินมนุษย์ในอดีตกันบ้างครับเป็นประวัติศาสตร์ความรู้เนาะการกินเนื้อมนุษย์นะครับเป็นพฤติกรรมที่มีหลักฐานว่ามนุษย์เนี่ยปฏิบัติกันมาตั้งแต่ยุคโบราณครับโดยมีเหตุผลทางความอยู่รอดพิธีกรรมทางศาสนาหรือความเชื่อทางวัฒนธรรมครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับมนุษย์ Neanderthal แล้วก็ Homo sapiens เราเนี่ยแหละยุคแรกนะครับมีหลักฐานจากกระดูกมนุษย์ที่ตัดแต่งแล้วก็กะโหลกที่ศีรษะที่ถูกเขาเรียกนะถูกทุบในถ้ำที่สเปนฝรั่งเศสแล้วก็โครเอเชียครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ามนุษย์ยุคนั้นกินกันเองเพื่อความอยู่รอดในช่วงขาดแคลนอาหารหรืออาจจะเป็นการกำจัดศัตรูจากเผ่าอื่น 2การกินเนื้อมนุษย์ในอารยธรรมโบราณครับแอสเท็กนะครับเม็กซิโกชาวแอสเท็กเนี่ยมีพิธีบูชายันเฉลยครับก็คือนำมาสังเวยเทพเจ้านั่นเองจากนั้นพวกนักบวชและนักรบก็จะกินเนื้อพวกเขาการกินเนื้อมนุษย์ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมเพื่อรักษาความสมดุลของจักรวาลชนเผ่าในแอฟริกาแล้วก็อเมริกาใต้ครับบางเผ่ามีความเชื่อว่าการกินเนื้อศัตรูเนี่ยจะทำให้ได้รับพลังของพวกเขามาเช่นเผ่าฟอเรนะครับในปาปัวนิวกินี ซึ่งมีธรรมเนียมการกินสมองของผู้ตายซึ่งส่งผลให้เกิดโรควัวบ้าหรือที่ติดเชื้อจากไพออนอะไรแบบเนี้ยครับอีกข้อหนึ่งครับการกินเนื้อมนุษย์ในช่วงขาดแคลนอาหารในยุคกลางยุคเรเนซองส์นะครับช่วงหรือว่าช่วงสงครามภัยพิบัติอะไรแบบเนี้ยการกินเนื้อมนุษย์เกิดขึ้นบ่อยครั้งเช่นการล้อมเมืองเลนินกราดนะครับในสงครามโลกครั้งที่2ชาวเมืองต้องกินซากศพเพื่อความอดอยากในจีนราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงมีบันทึกว่าผู้คนต้องกินเนื้อในมนุษย์
ในจีนราชวงศ์หมิงนะครับมีบันทึกว่าผู้คนต้องกินเนื้อมนุษย์ในช่วงความแห้งแล้งเมื่อกี้ช็อตไปแป๊บหนึ่งเนาะคือน้ำลายอยู่นะครับเหตุการณ์โดนเนอร์ปาร์ตี้ครับในสหรัฐอเมริกาคริสตศักราช1846ครับกลุ่มนักเดินทางชาวอเมริกันติดอยู่ในเทือกเขาเซียราเนวาดานะครับระหว่างฤดูหนาวเนาะเนี่ยเมื่อเสบียงหมดทำไงดีครับพวกเขาก็กินเนื้อของสมาชิกในกลุ่มที่เสียชีวิตเพื่อความอยู่รอดนั่นเองแม้การกินมนุษย์จะเป็นเรื่องต้องห้ามแต่ยังคงมีกรณีนี้เกิดขึ้นอยู่ดีครับเช่นฆาตกรต่อเนื่องเช่นเจฟฟรีย์ดา m เมอร์เนาะ มาดูสารไพออนโปรตีนสังหารที่ไม่มีวันถูกทำลายบ้างครับไพออนหรือพรีออนเนี่ยเรียกยังไงก็ไม่รู้แหละเป็นหนึ่งในปริศนาทางชีววิทยาที่น่ากลัวที่สุดเพราะมันไม่ใช่แบคทีเรียไม่ใช่ไวรัสไม่มีสารพันธุกรรม DNA หรือ RNA แต่สามารถแพร่กระจายทำลายสมองโดยไม่มีทางรักษาไพออนคือโปรตีนที่เกิดการพับผิดรูปครับและสามารถกระตุ้นให้โปรตีนตัวอื่นๆในร่างกายเนี่ยพับผิดรูปไปด้วยโดยปกติร่างกายเราก็มีโปรตีนใช่ไหมที่พบได้ในสมองหรืออะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งไม่มีอันตรายแต่เมื่อไพออนผิดปกติสัมผัสกับโปรตีนปกติทำให้โปรตีนปกติเสียรูปและกลายเป็นไพออนที่อันตรายเองครับไพออนไม่สามารถถูกทำลายได้ง่ายๆครับเพราะว่ามันทนต่อความร้อนสารเคมีและรังสีซึ่งแตกต่างจากไวรัสหรือแบคทีเรียที่สามารถฆ่าได้ด้วยความร้อนหรือยาปฏิชีวนะใช่ไหม ไพออนก่อให้เกิดโรคร้ายแรงอะไรบ้างครับไพออนเป็นสาเหตุของโรคในสมองนะครับ TSCS หรือโรคสมองฝ่อน้ำนะครับฝ่อฟองน้ำเนาะซึ่งทำให้เนื้อสมองกลายเป็นรูพุนคล้ายฟองน้ำครับส่งผลให้สมองเสื่อมและเสียชีวิตครับโอ้โหฟังดูแล้วแบบอะไรวะเนี่ยโรคไพออนในมนุษย์ครับนะครับเกิดจากการกินสมองมนุษย์ในพิธีกรรมของชนเผ่าฟอเรนะครับในปาปัวนิวกินีโรค CJD ทำให้สมองเสื่อมอย่างรวดเร็วมีอาการชักและเสียชีวิตภายใน1 ปีครับ โรค VCJD เกิดจากการกินเนื้อวัวที่ติดโรคบ้าครับโรค FFI ครับโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถนอนหลับได้เลยจนกระทั่งเสียชีวิตโอ้โฮ โรคจากไพออนในสัตว์บ้างครับก็ BSE แพร่กระจายจากวัวสู่คนผ่านเนื้อที่ปนเปื้อนครับอีกโรคหนึ่งพบในแกะและแพะทำให้พวกมันแสดงอาการระบบประสาทแล้วก็คันตัวเองอะครับแบบเกาอะไรแบบคันตัวจนถลอกโรค CWD นะครับพบในกวางมูสอย่างเงี้ยมีพฤติกรรมผิดปกติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดครับ ไพออนแพร่กระจายอย่างไรบ้างแม้ว่าไพออนจะไม่ใช่แบคทีเรียหรือไวรัสหรืออะไรเงี้ยแต่ก็สามารถแพร่กระจายได้ผ่านการกินอาหารที่ปนเปื้อนเช่นการกินเนื้อนะครับหรืออะไรก็ตามแต่ที่ติดเนื้อโรควัวบ้าการสัมพันธ์เนื้อเยื่อสมองหรือไขสันหลังของผู้ติดเชื้อการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับเครื่องมือแพทย์ที่ปนเปื้อน อีกข้อหนึ่งทำไมไพออนถึงไม่มีวันถูกทำลายครับไพออนเป็นโปรตีนที่มีความทนทานสูงทนความร้อนได้ระดับคือเอาง่ายต้มไปจนร้อยก็ยังฆ่าไม่ได้ทนต่อสารฆ่าเชื้อสารฟอกขาวแอลกอฮอล์ก็ยังทำลายไม่ได้นะครับทนต่อเอนไซม์ย่อยโปรตีนในระบบอาหารของมนุษย์ก็ยังไม่สามารถย่อยไพออนได้สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานมีหลักฐานว่าไพออนสามารถอยู่ในดินหรือซากศพเป็นเวลาหลายปีแม้จะมีการใช้เผานะครับที่อุณหภูมิสูงถึง 1,000 นะครับ สารเคมีเข้มข้นบางชนิดเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์แต่ไพออนก็ยังมีโอกาสรอดอยู่วิธีรักษาโรคจากไพออนนะครับปัจจุบันไม่มีวิธีรักษาจากไพออนนะทุกกรณีได้รับการวินิจฉัยล้วนเสียชีวิตภายในไม่กี่เดือนถึงไม่กี่ปีนักวิทยาศาสตร์กำลังวิจัยแนวทางป้องกันเช่นพัฒนายาป้องกันการผิดรูปของโปรตีนวิจัยยีนที่สามารถต้านทานไพออนได้ แต่จนถึงตอนนี้ไพออนยังคงเป็นหนึ่งในภัยเงียบที่ร้ายแรงนะครับก็คือการป้องกันตัวเองจากไพออนก็หลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบโดยเฉพาะเนื้อวัวจากแหล่งที่เคยมีโรควัวบ้านะครับระวังการสัมผัสอวัยวะสมองหรือไขสันหลังของสัตว์ที่ติดเชื้ออย่าเข้าร่วมพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกินเนื้อมนุษย์นะครับแม้จะดูเหมือนชัดเจนแต่ในบางชนเผ่ายังมีแม้เอ่อแต่ในบางชนเผ่ายังคงมีการปฏิบัติอยู่เนาะ เครื่องมือแพทย์ที่ใช้ผ่าตัดสมองควรถูกฆ่าเชื้อด้วยวิธีพิเศษเพื่อป้องกันการแพร่กระจายครับสรุปคือไพออนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ผิดปกติซึ่งทำให้เกิดโรคทางสมองที่ร้ายแรงและไม่มีทางรักษามันไม่สามารถถูกทำลายความร้อนหรือสารฆ่าเชื้อทั่วไปและสามารถคงอยู่ในสภาพแวดล้อมได้เป็นเวลานานโรคที่เกิดจากไพออนเช่นโรควัวบ้าเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างเลยอะไรที่เกิดจากอันเนี้ยล้วนเป็นโรคที่ร้ายแรงและทำให้เสียชีวิต ไพออนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่มันฆ่าได้ร้ายแรงกว่าสิ่งมีชีวิตครับ
พูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะท่านผู้ชมสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบความถูกต้องย้ำได้อีกทีนะครับขออภัยที่พูดผิดพูดถูกด้วยเพราะว่าคลิปนี้ไม่ตัดต่อเลยไม่ตัดออกผมก็พูดไปตามธรรมชาติเลยนะครับติชมคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ